รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids เด็กไฮเทคผมพี่หลามจิโกไอที ผมแพทย์ลูกพี่หลามครับผมพี่ลูกพี่หลามเหมือนกันครับมาเจอกันกับพวกเราทั้ง3คนนะครับได้แบบนี้ทุกสัปดาห์กับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคนะครับที่มีเนื้อหาสาระน่ารู้เยอะแยะมากมายทั้งเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการระวังภัยในโลกไซเบอร์นะครับ3เรื่องนี้จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์หรือว่าแม้กระทั่งการเรียนนะครับของน้องๆเอาไปใช้ในวิชาวิทยาศาสตร์ได้ด้วยอย่างเช่นช่วงแรกของรายการในวันนี้นี่ชื่อช่วงอะไรนะครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับนี่เป็นไงฮะเรานำเสนอเรื่องอะไรครับอาหารสำหรับการเดินทางบนอวกาศโอ้โหนี่เป็นไงเราต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องของโครงการอวกาศหรือว่าหอดูดาวไว้ใช่ไหมครับใช่แล้วเราก็จะมาต่อเนื่องตรงนี้ว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเราจะต้องเดินทางไปไกลกว่าดวงจันทร์เราจะเดินทางไปดาวที่อยู่ไกลๆมากๆเราจะเอาอาหารการกินขนไปอย่างไรมันจะต้องขนไปเยอะๆเลยเหรอจะอยู่กันเป็นปีจะขนกันยังไงน่าจะยุ่งยากพอสมควรนะฮะส่วนช่วงที่2ก็เป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับน้องพีทก็จะมานำเสนอนะฮะเรื่องราวว่าโอ้โหในอดีตนี่มีใครคิดค้นอะไรมาบ้างแล้วเราก็จะได้รู้ว่าทุกวันนี้ที่เราสะดวกสบายเราได้จากสิ่งคิดค้นของคนที่สร้างประโยชน์เหล่านี้ให้เรามากมายครับวันนี้เราจะนำเสนอใครเป็นผู้คิดค้นอะไรครับใครเป็นผู้คิดค้นเครื่องบินครับโอ้โหนี่อะไรที่ทำให้เราสามารถบินลัดฟ้าไปประเทศต่างๆใช่ไหมฮะครับไม่งั้นต้องขี่ม้ากันเป็นเดือนนะกว่าจะถึงนั่งเรือกันครึ่งปีอ่ะใช่ โอ้นะฮะส่วนช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับวันนี้เราจะมาพูดเรื่องเก่าแต่เอามาเล่าใหม่เพราะอะไรเพราะว่าคนยังไม่ค่อยใช้สิ่งนี้กันอย่างทั่วถึงบางคนยังใช้ระบบยืนยันตัวตนแค่ชั้นเดียวอยู่การยืนยันตัวตน2ชั้นนะฮะจะช่วยให้คุณปลอดภัยมากขึ้นเมื่อคุณใช้งานสิ่งต่างๆอยู่บนโลกออนไลน์ติดตามชมนะครับเราไปพบกับรายการในช่วงแรกกันเลยไปสนุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องอาหารสำหรับการเดินทางไปอวกาศนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาให้กับองค์การนาซาที่ดูแลเรื่องของการวิจัยทางดาราศาสตร์หรือว่าการเดินทางบนอวกาศนะฮะตลอด100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างจรวดที่มีพละกำลังสามารถเดินทางไปที่ต่างๆได้เราสร้างยานอวกาศลำเล็กๆบินจนออกนอกเขตสุริยะของเราได้แต่ถ้าเราจะพานักบินอวกาศหรือมนุษย์เนี่ยเดินทางไปไกลๆขนาดนั้นปัญหาที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับน้องแพทอาหารเนาะครับเราจะกินอาหารกันยังไงถ้าเราต้องเดินทางไปเป็นปีเราจะขนอาหารไปยังไงอาหารจึงเป็นเรื่องที่หน่วยงานอย่างนาซานะครับคิดไม่ตกเลยจนถึงทุกวันนี้นะฮะว่าถ้าเราจะต้องเดินทางไปบนอวกาศนานๆเป็นปีๆนะฮะเขาก็เลยสร้างขึ้นมานะครับเป็นอีเวนต์หนึ่งชื่อว่า Deep Space Challenge Deep Space Challenge เนี่ยนะฮะเป็นเป้าหมายของการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะทำให้เราสามารถเดินทางไปในอวกาศห้วงลึกคือไปดาวดวงอื่นที่นอกเหนือจากดวงจันทร์อย่างเช่นดาวอังคารหรือออกนอกสุริยะไปเลยในอนาคตโดยหนึ่งในวิธีการที่เขาจะแข่งขันกันนะครับมีการแข่งขันที่ชื่อว่าการแข่งขันเพื่อแก้ปัญหา100 ปีของนาซานั่นก็คือโจทย์นะครับให้แต่ละประเทศนะครับส่งทีมเข้ามาแก้ปัญหาโดยการออกแบบว่ามนุษย์อวกาศจะมีอาหารเพียงพอได้อย่างไรสำหรับมนุษย์อวกาศ4 คนที่จะต้องเดินทางเป็นระยะเวลานานอย่างต่ำ3 ปีการแข่งขันครั้งนี้มีเป็นหลายประเทศเข้าร่วมนะครับ
แล้วก็มีประเทศไทยเข้าร่วมด้วย โอ้แน่นอน นะฮะโดยดร.โพธิวัฒน์งามขจรวิวัฒน์นะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ คณะวิศวกรรมศาสตร์เทคโนโลยีสถาบันการจัดการปัญญาพิวัตรร่วมกันกับดร.วเรศจันเจริญนะครับผู้ร่วมก่อตั้งทีมนี้ตั้งทีมไทยขึ้นมา1ทีมครับชื่อว่าทีมกีตะเดี๋ยวจะบอกว่ากีตะแปลว่าอะไรแต่ยังไม่บอกตอนนี้นะฮะทีมนี้เนี่ยจะส่งเข้าแข่งขันในเรื่องของการที่จะออกแบบวิธีการผลิตอาหารสำหรับนักบินอวกาศ4คนในเวลา3ปีโดยมีเทคโนโลยีหลักๆเลยที่หลายๆประเทศก็ใช้นะทุกวันนี้เรามีเครื่องที่เครื่องปริ้นอาหารเขาเรียกว่า 3D Food Printer คือเราใส่วัตถุดิบเข้าไปใส่วัตถุดิบ ไล่เครื่องนี้มันจะสามารถปริ้นออกมาเป็นอาหารเป็นก้อนๆเป็นซองๆแล้วก็ทำให้มันสุกได้เลยอ๋อก็คือปริ้นเป็นรูปเลยเราอยากให้เป็นรูปไหนก็ใช่เราสามารถแปรรูปมันออกมาเป็นก้อนๆเป็นทรงแล้วให้เราไปทานได้แข็งๆเลยแต่ปัญหาของทีมแต่ละประเทศคือเราจะออกแบบวัตถุดิบอย่างไรแล้ววัตถุดิบอย่างนั้นเนี่ยจะมีเพียงพอได้อย่างไรในตลอด3ปีสำหรับคน4คนทีมกีตะของเราก็ส่งโจทย์นี้เข้าไปครับแล้วตอนนี้นะครับเข้ารอบ9ทีมสุดท้ายโอกาสที่ชนะการแข่งขันนี้แล้วนักบินอวกาศในอนาคตจะใช้ทฤษฎีการสร้างอาหารหรือการผลิตอาหารจากคนไทยมีสูงมากมาเฉลยคำว่ากีตะแปลว่าอะไรกีตะแปลว่าแมลงครับวัตถุดิบที่คนไทยนำเสนอในการที่จะไปใส่ในเครื่อง 3D Food Printer ตัวนี้คือหนอนแมลงครับแมลงหนอนบางคนบอกฮะจะให้กินหนอนเหรออุ้ยนักบินอวกาศจะยอมกินได้ยังไงหนอนเป็นวัตถุดิบหนอนคือแหล่งโปรตีนนะครับหรือว่าเนื้อสัตว์นะฮะใช้ทดแทนเนื้อสัตว์ได้แล้วมันเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีที่สุดหนอนตัวเล็กๆ1ตัวสามารถออกไข่ออกลูกออกหลานเป็น10เป็น100ตัวได้ใช้เวลาไม่นานแค่10 วันมันขยายพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วมากๆครับแล้วเราไม่ต้องพกไปเยอะเราพกหนอนไปสักกล่องนึงแล้วเราก็ให้มันออกลูกออกหลานพอมันมีจำนวนเยอะพอเราก็เอาแต่เขาไม่ได้เอาหนอนไปทานกันสดๆเลยนะฮะนักบินอวกาศคงไม่ไหวซึ่งเราก็จะใส่หนอนลงไปในเครื่อง 3D Food Printer มันก็จะทำการปั่นหนอนแล้วทำให้สุกแล้วก็ปริ้นออกมาเป็นรูปก้อนๆคล้ายๆนักเก็ตนักบินอวกาศก็กินสบายแล้วใช่ไหมฮะครับหนอนเนี่ยมีความเหมาะสมมากๆเพราะอะไรหนึ่งคือมันใช้พื้นที่เล็กๆแล้วมันขยายพันธุ์ง่ายมันมีจำนวนเพิ่มเติมได้โดยที่เราไม่ต้องกังวลว่าอีก3ปีเราจะมีจำนวนพอได้ไงเราไม่ต้องสร้างพื้นที่เยอะแยะที่จะสต็อกอาหารเราเอาไปกล่องเล็กๆแล้วเดี๋ยวเราเพาะพันธุ์ให้มันเติบโตเรื่อยๆอาหารของหนอนล่ะหนอนจะกินอะไรหนอนกินใบไม้นะใบไม้ต้นไม้เล็กๆเราก็สร้างชุดแพลนฟาร์มเล็กๆเพาะปลูกต้นไม้ใบเล็กๆเนี่ยเพื่อให้หนอนกินแล้วหนอนก็ออกลูกออกหลานเติบโตนะมันเป็นชุดสร้างอาหารเล็กๆที่แค่เนี้ยเป็นวัตถุดิบสำหรับอยู่ได้3ปีเลยโอ้โหเนี่ยนี่คือผลงานใช่ใช้พื้นที่น้อยมากใช่แล้วมันทำให้ทีมไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงรอบ9ทีมสุดท้ายได้ส่วนน้ำทำยังไงรู้ไหมเขาทำยังไงรู้ไหมน้ำเขาจะมีแท้งใส่น้ำไปประมาณนึงครับแล้วเวลานักบินอวกาศดื่มน้ำเข้าไปใช่ไหมดื่มน้ำเข้าไปเราดื่มน้ำเข้าไปแล้วเอาไปใช้ในร่างกายเราเนี่ยสุดท้ายเราขับถ่ายออกมาเป็นอะไรครับฉี่เป็นฉี่ครับฉี่เนี่ยทุกวันนี้นะนักบินอวกาศที่อยู่ในที่อยู่ในสถานีอวกาศนานาชาติเนี่ยเขาสามารถเอาฉี่ไปกรองเป็นกลับไปกรองเป็นน้ำสะอาดก็เคยเห็นแล้วที่เขาบอกว่าถ้าเกิดฉี่เรามันเปลืองใช่ไหมเพราะว่าแบบเราก็ขับถ่ายออกมาเป็นของเสียอยู่ดีจะทำยังไงดีเอามาเปลี่ยนเป็นน้ำใช่ฉี่เสร็จแล้วเอาน้ำฉี่เนี่ยนะฮะไปกรองทำความสะอาดกลับมาแล้วเอามาดื่มได้อีกสะอาดมากไม่ต้องห่วงบางคนบอกโอ้โหรู้งี้ไม่เป็นนักบินอวกาศแล้วเราต้องดื่มน้ำจากของเสียของตัวเราเองเนี่ยปัสสาวะแต่จะบอกว่าระบบกรองน้ำของเขานี่นะครับกรองออกมาสะอาดกว่าน้ำที่เราดื่มบนโลกอีกแล้วสูญเสียปริมาณน้อยมากๆทุกวันนี้เราสามารถลดการสูญเสียของปริมาณน้ำลงได้เหลือ 99% คือเสียไปแค่ 1% แปลว่าน้ำ1ชุดจะสามารถวนกลับมาใช้ใหม่ได้100 ครั้งโอ้โหเพราะฉะนั้นปริมาณน้ำที่เราจะสร้างไปเนี่ยนะฮะพกไปเราก็ไม่ต้องพกเยอะ
ไม่นานเดี๋ยวเราก็ได้หรือเผลอๆเราไปถึงดาวดวงไหนมีน้ำแข็งเราก็แวะไปเอาน้ำแข็งมันละลายเป็นน้ำแล้วทำความสะอาดแล้วเราก็สามารถเอามาใช้บริโภคได้ต่อนะฮะนี่คือสิ่งที่ทางนาซาและทีมไทยอย่างกีตะนะครับกำลังพัฒนาอยู่นะครับว่าจะใช้เป็นอาหารสำหรับนักบินอวกาศในอนาคตนี่คือความเจริญก้าวหน้าและมีสิ่งดีอย่างหนึ่งคือมีผลงานของคนไทยอยู่ในนั้นด้วยจบช่วงแรกครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์ไปต่อช่วงที่2ทันโลกทันเทคทันโลกทันเทคเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการครับทันโลกทันเทคครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องใครคือผู้คิดค้นเครื่องบินครับนี่นะครับเรื่องของการบินเทคโนโลยีการบินหรือว่าเครื่องบินนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์คิดค้นและวิวัฒนาการที่ทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถเดินทางไปในที่ต่างๆทั่วโลกในระยะเวลาอันสั้นนะครับคนที่สร้างบทบาทสำคัญและเป็นตัวจุดประกายเริ่มต้นของเทคโนโลยีการบินนะครับนั่นก็คือ2พี่น้องตระกูลไรท์ประกอบไปด้วยออวิลไรท์และวิลเบอร์ไรท์2คนนี้นะครับเป็นชาวอเมริกันอยู่ที่เมืองมิลวิลลี่นะครับรัฐอินเดียนาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นเด็ก2คนที่เกิดขึ้นมาแล้วมีจินตนาการเกี่ยวกับเครื่องบินตั้งแต่เด็กคือเขาใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กเป็น2พี่น้องที่แบบว่าเขียนนิยายวาดภาพส่งอาจารย์ตั้งแต่เด็กๆบอกว่าเราอยากจะสร้างสิ่งบางอย่างที่สามารถพามนุษย์ลอยขึ้นไปบนอากาศได้พอเขาเริ่มโตมานะครับคนที่พยายามค้นคว้าประดิษฐ์วิธีการบินคือก่อน2พี่น้องตระกูลไรท์เนี่ยมีคนที่คิดค้นวิธีการบินเยอะแยะมากมายเป็นร้อยเป็นพันคนแต่ไม่มีใครทำสำเร็จนะฮะสิ่งที่2พี่น้องคนนี้ก็ได้แต่นั่งจับตาดูครับว่าวันนี้มีใครไปทดลองการบินที่ไหนคนสมัยก่อนเริ่มต้นยังไงรู้ไหมเอาไม้มาทำเป็นโครงเหมือนปีกแล้วก็เอาขนนกมาแปะให้เต็มไปหมดเลยขนนกแล้วก็เอามายึดติดข้างหลังแบกไว้ใส่ทำสายสะพายไว้แล้วก็ขึ้นไปบนภูเขาสูงๆแล้วก็กระโดดแล้วก็กางปีกตายไหม พี่ถามว่าตายไหม ต้องบอกเลยในอดีตที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตกับการทดลองเรื่องการบินเนี่ยเยอะมากๆว่าแล้วเป็นหลายร้อยชีวิตหลายร้อยชีวิตเลยนะฮะผลงานแต่ละผลงานก็อยู่ในสายตาของพี่น้องตระกูลไรท์ตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆแล้วก็ช่วยคุณพ่อทำร้านจักรยานทำร้านซ่อมเครื่องยนต์จนกระทั่งโตมาครับมีผลงานของคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าออตโต ลิเลียนทานคุณออตโต ลิเลียนทานเนี่ยเหมือนเป็นผู้คิดค้นเครื่องล่อนได้สำเร็จคือหลักการของคุณออตโตคือไม่ต้องขยับแต่ปีกต้องใหญ่และกว้างแบนและกว้างยาวมากเขาก็เลยสร้างเป็นโครงทั้งหมดเลยนะไม่เอามาติดกับตัวคนละสร้างเป็นโครงทั้งหมดเลยแล้วตั้งทำเป็นขาตั้งเอาไว้แล้วก็ให้คนเนี่ยไปเกาะอยู่บนปีกนี้แล้วก็ผลักลงมาจากภูเขาเลยเพราะว่าไอ้โครงนี้มันใหญ่มากต้องให้คนช่วยกันยกแล้วโยนลงมาจากบนเขาเลยโดยที่คุณออตโต ลิเลียนทานเนี่ยเกาะอยู่บนโครงสร้างปีกนั้นด้วยคุณออตโต ลิเลียนทานเป็นคนแรกที่ประสบความสำเร็จในการทำเครื่องล่อนเพราะเครื่องล่อนของเขานะครับลอยไปได้ไกลประมาณ150เมตรแล้วตกลงมาครับเสียชีวิตเลยเพราะเครื่องล่อนมันใหญ่มากปีกมันใหญ่มากลงมามันก็หักแล้วมันก็ทับเขาแล้วก็แบบอุบัติเหตุไม่นะเสียชีวิตเลยใช่แต่2พี่น้องตระกูลไรท์เห็นผลงานของคุณลิเลียนทานเสร็จปุ๊บโอ้โหนี่แหละคือทฤษฎีที่ถูกต้อง perfect คำว่าปีกคือสิ่งที่จะทำให้เราบินขึ้นในอวกาศได้ถูกต้องแล้วเพียงแต่มันยังมีความไม่ถูกต้องอยู่ในนั้นว่าเพราะอะไรถึงบินได้แค่150เมตรครับทำไมถึงไม่รักษาระดับการบินได้ใช่ไหมฮะบินได้ตลอดใช่2พี่น้องตระกูลไรท์จึงเริ่มเอาทฤษฎีของคุณลิเลียนทานมาประกอบแล้วทำเป็นโครงสร้างของเครื่องล่อนนะฮะสร้างเครื่องล่อนขึ้นมานะครับในปี 1900 พอดีเป๊ะเลย1900
สองพี่น้องตระกูลไลท์ทดลองสร้างเครื่องร่อนขึ้นมา1เครื่อง ใช้โครงสร้างเป็นไม้ แล้วก็ใช้ผ้าหุ้มปีกทั้งหมดเพื่อให้มันเบา เสร็จแล้วเขาก็ไปหาเนินที่ไม่ต้องสูงมาก เพื่อที่จะได้ไม่ตกลงมาตาย หาเนินเตี้ยๆพอแล้วก็ทดสอบดูว่ามันบินได้ไหมการทดสอบแต่ละครั้งใช้เวลาและสร้างความเสียหายพอทดสอบไปตกลงมาแตกหักมันก็ต้องสร้างใหม่มันเสียเวลามากนะครับมีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งครับชื่อคุณออกตาฟชานุชคนนี้เขาเชื่อมั่นเรื่องของการทดลองแล้วเขาก็บอกว่าการทดลองที่ดีเนี่ยคือเราต้องสามารถทำซ้ำและปรับเปลี่ยนได้โดยที่ไม่ต้องใช้การลงทุนสร้างใหม่ทั้งหมดก็ไปนั่งคุยกับสองพี่น้องตระกูลไลท์ว่าทำไมแกไม่สร้างอุโมงค์ลมขึ้นมาล่ะเราอยากจะพิสูจน์เรื่องลมใช่ไหมว่าปีกเนี่ยทำยังไงให้มันกินลมได้นานที่สุดเพื่อให้มันลอยอยู่ในอากาศได้นานที่สุดทฤษฎีมันมีแบบนี้อยู่แต่ยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ก็เลยบอกว่าสร้างพัดลมมันใหญ่ๆดิแล้วก็เป่าลมเข้าไปแล้วก็ปีกอันเดิมนี่แหละเอาไปตั้งไว้เป่าลมไปจนกว่าปีกนั้นมันจะลอยได้อะถ้ามันลอยไม่ได้แล้วก็แก้ไขมันแล้วเราไม่ต้องไปสร้างใหม่เข้าใจแล้วโอ้โหสองพี่น้องตระกูลไลท์ได้อุโมงค์ลมมาปุ๊บทำอุโมงค์ลมแล้วก็ทดสอบปีกของตัวเองย่นระยะเวลาย่นต้นทุนไปเยอะนะฮะเขาใช้เวลา5 ปีเต็มในการปรับรายละเอียดของปีกเล็กๆน้อยๆแล้วก็ในระหว่างที่สร้างอุโมงค์ลมเขาจุดกองฟางให้มันเป็นควันพอเป็นควันปุ๊บเขาจะเห็นทิศทางของกระแสลมเมื่อวิ่งผ่านปีกปีกบนวิ่งฟุบเกิดเทอร์บูเลนซ์สร้างแรงกดใช่ไหมฮะสิ่งหนึ่งที่สองพี่น้องตระกูลไลท์คิดออกคือเฮ้ยเราต้องทำให้เทอร์บูเลนซ์ด้านบนกับด้านล่างไม่เท่ากันเทอร์บูเลนซ์ด้านล่างต้องมีกำลังเยอะกว่าถึงจะยกปีกให้ลอยอยู่ในอากาศได้นานจึงเกิดเป็นรูปทรงของปีกที่ปรับปรุงแล้วนะครับด้านล่างเนี่ยเป็นแผ่นแฟลตเรียบแล้วด้านบนเนี่ยตีโค้งขึ้นมาแล้วก็ลาดลงไปด้านหลังเหมือนปีกเครื่องบินทุกวันนี้วิธีการแบบนี้จะทำให้พอลมวิ่งมาเจอเนินข้างบนของปีกชนปึ้งปุ๊บมันต้องหักเหตัวเองขึ้นปุ๊บกำลังลดพอกำลังลดไอ้ลมที่อยู่ด้านล่างที่วิ่งผ่านใต้ท้องปีกที่เป็นแฟลตเทอร์บูเลนซ์จะเร็วกว่าและมีกำลังสูงกว่าทันทีเกิดสิ่งที่เรียกว่าแรงยกครับเข้าใจแล้วพอทดลองในอุโมงค์ลมเสร็จเรียบร้อยปีกของพี่น้องตระกูลไลท์เนี่ยสามารถลอยค้างอยู่ในอากาศได้โดยที่ไม่ตกลงพื้นก็เริ่มสร้างเครื่องบินจริงๆขึ้นมาทันทีเครื่องบินใหญ่ๆผ่านมาหลายปีมากนะ1909สองพี่น้องตระกูลไลท์ได้ทดสอบนะฮะแล้วก็ค้นพบว่าการที่เราจะวิ่งทำความเร็วขนาดนั้นได้เนี่ยเราไม่สามารถใช้คนเข็นได้แล้วตอนแรกทำเป็นขาตั้งเฉยๆแล้วให้คนช่วยยกแล้วก็วิ่งยังไงก็ลมไม่แรงพอไม่เท่าอุโมงค์ลมหันไปเห็นเครื่องมอเตอร์ไซค์ที่บ้านเฮ้ยเราใส่เครื่องมอเตอร์ไซค์เข้าไป8 แรงม้าหมุนใบพัดเราไม่มีอุโมงค์ลมนี่เราสร้างลมจากหน้าเครื่องเลยใส่มอเตอร์เข้าไปแล้วหมุนสุดท้ายไปไม่ได้ต้องใช้คนช่วยยกและช่วยวิ่งถอดล้อจักรยานมาเอาล้อจักรยานมาใส่เครื่องบินแล้วให้มอเตอร์มันหมุนพอหมุนมีแรงดึงไปข้างหน้าปุ๊บล้อก็เครื่องบินก็วิ่งไปได้เองได้การทดลองครั้งที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่การทดลองครั้งล่าสุด2พี่น้องตระกูลไลท์ในปี1909นะครับเขาสามารถบินไปได้ในระยะทาง450 เมตรแล้วลงพื้นได้โดยที่ไม่เสียหายเฮ้ย450 เมตรโลกจึงบันทึกไว้ตั้งแต่นั้นครับว่า2พี่น้องตระกูลไลท์คือผู้คิดค้นออกแบบทฤษฎีการบินได้สำเร็จในปี1909เครื่องบินที่บินได้สำเร็จในปี1909ทำความเร็วได้เท่าไหร่รู้ไหมเท่าไหร่ครับ56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง56 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบินได้แล้วอ่ะคือมันวิ่งช้ามากวิ่งช้ากว่ารถยนต์วิ่งบนทางด่วนอีกแต่บินได้แล้วเพราะเรามีปีกงั้นถ้าเราติดปีกให้รถก็บินได้ถูกต้องครับแต่รถก็จะหาที่ลงลำบากหน่อยลงมันติดเป็นไงฮะช่วงทันโลกทันเทควันนี้เด็กๆได้รู้แล้วนะครับว่าในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเราเนี่ยเราบินได้อย่างไรนะครับจนถึงทุกวันนี้นะครับไปต่อช่วงที่3ของรายการเลยระวังภัยไซเบอร์ระวังภัยไซเบอร์
ช่วงระวังภัยไซเบอร์วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเทคโนโลยีที่ไม่ได้ใหม่มากแต่เป็นเทคโนโลยีที่ทุกคนยังใช้กันไม่ทั่วถึงเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตน2ชั้นหรือ two factor authentication เรื่องนี้เนี่ยมีการพูดถึงกันมาตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาแล้วแต่เชื่อไหมครับว่าสถิติถ้าเราไปดูยูเซอร์ที่ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กหรือระบบต่างๆในประเทศไทยหรือแม้แต่กระทั่งอีเมลนะครับคนไทยเนี่ยยังมีเปอร์เซ็นต์ของคนที่ยังไม่ได้ใช้ระบบยืนยันตัวตน2ชั้นเยอะมากครับเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณ 30-40% ของคนทั้งหมดในประเทศเยอะนะน่าคิดไหมว่าทำไมเขาถึงยังไม่ใช้เขาไม่รู้หรือเปล่าแต่พูดกันมาเป็น10 ปีแล้วนะไปถามว่ารู้จัก two step verification ไหมทุกคนบอกรู้จักแล้วใช้หรือยังยังคำถามต่อมาคือทำไมไม่ใช้อ๋อไม่สะดวกใช้คนที่ทำดีเสิร์ชเรื่องนี้ต้องหันกลับมาตั้งคำถามอีกทีนึงคำว่าไม่สะดวกนี่มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับพี่รู้ครับส่วนใหญ่เขาจะไม่สะดวกเรื่องอะไรครับอาจจะเพราะว่าแบบสมมุติเขาได้มือถือใหม่เงี้ยครับแล้วแบบเขาอยากเข้า Google เดิมจากเครื่องเก่าแล้วแบบเขาอยากไซน์อินแค่แบบใส่ชื่ออีเมลใส่พาสเวิร์ดแค่นั้นจบไม่ต้องแบบไป two step verification ย้อนกลับไปดูอีเมลแล้วก็ใส่เลขนั้นพอรู้สึกว่ามันยุ่งยากขั้นตอนมันเยอะไปใช่อยากจะล็อกอินทีเดียวจบใช่พี่ก็เคยเป็นอย่างนี้นะฮะนี่คือสาเหตุหนึ่งนะครับหลายคนเคยเป็นแบบนี้แต่เวลาคุณมีปัญหากับบัญชีของคุณเช่นคุณไปลืมล็อกอินไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ในเครื่องไหนก็ไม่รู้หรือว่าเครื่องเก่าคุณไม่ได้ล็อกเอาท์แล้วคุณเอาไปใช้มีคนเอาเครื่องคุณไปใช้ได้ล็อกอินไปด้วยแล้วเขาก็ไปแฮ็กอีเมลคุณเขาไปเปลี่ยนพาสเวิร์ดคุณก็เข้าพาสเวิร์ดคุณไม่ได้ใช่นั่นคือความปลอดภัยชั้นเดียวที่หละหลวมมากๆถูกไหมครับครับแล้วเวลามีใครได้พาสเวิร์ดคุณไปเขาเอาไปล็อกอินแทนคุณไม่มีทางรู้ได้เลยเพราะไม่มีระบบใดๆแจ้งเตือนได้เพราะว่าระบบยืนยันตัวตนชั้นเดียวมันก็คิดว่าใครก็ตามที่ล็อกอินก็คือเรานี่แหละใช่จับปัญหาอย่างหนึ่งอะไรรู้ไหมครับคนส่วนใหญ่มักจะเปลี่ยนเบอร์โทรบ่อยๆคนไทยใช้ซิมแบบเติมเงินแล้วก็มีปัญหานิดๆหน่อยๆอะไรก็เปลี่ยนเบอร์ใหม่การเปลี่ยนเบอร์ใหม่มันทำให้คนเหล่านี้ยุ่งยากในการทำ two step เพราะอะไรเวลาเขาทำ two step เขาจะต้องใส่เบอร์โทรเก่าเอาไว้ใช่ไหมฮะครับเพราะเปลี่ยนเบอร์โทรใหม่ไอ้ two step เนี่ยมันจะส่งไปที่เบอร์โทรเก่าแล้วก็ไม่รู้จะไปแก้ไขยังไงเพราะว่าตอนที่มันตรวจสอบแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราจะไปบอกเบอร์ใหม่เขายังไงเพราะเรายังล็อกอินไม่ได้เลยคนส่วนใหญ่ก็เลยไม่ใช้จริงๆแล้วอันตรายมากๆนะครับนะฮะอยากให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหนึ่งอย่างแรกคือเบอร์โทรเนี่ยนะเบอร์โทรมันเป็นของประจำตัวบุคคลมันเป็นเหมือนเลขประจำตัวเรานะฮะลองนึกภาพดูถ้าเราเปลี่ยนเบอร์โทรบ่อยๆเวลาเราไปประสบอุบัติเหตุที่ไหนใครจะโทรหาเราใครจะติดต่อเราเขาโทรไปแล้วไม่เจอเบอร์เราเพราะเป็นเบอร์เก่าการติดต่อสื่อสารมันทำได้ลำบากมากๆ2ก็คือถ้าคุณจะยืนยันตัวตน two step 2 ชั้นคุณใช้เบอร์เดิมคุณก็จะไม่ยุ่งยากการรักษาเบอร์เดิมไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีต้องปรับเปลี่ยนแนวคิดนี้แล้วก็หันมาใช้การยืนยันตัวตน2ชั้นเพื่อความปลอดภัยหันมาใช้กันนะครับสำหรับ two step verification แล้วก็ยึดมั่นถือมั่นนะครับหรือถ้าเปลี่ยนเบอร์โทรจริงๆง่ายๆอยากเปลี่ยนก็ได้เราไม่ได้ห้ามถ้าคุณจะเปลี่ยนเบอร์โทรนะครับคุณทันทีที่คุณเปลี่ยนคุณก็ไปล็อกอินเครื่องเดิมของคุณแล้วแจ้งเปลี่ยนเบอร์โทรในระบบ two step ไว้ให้หมดหรือจริงๆแล้วเวลาเขาจะเลือกให้ส่งระบบ two step เนี่ยระบบส่งโค้ดยืนยันเนี่ยเขาก็สามารถให้เราระบุเบอร์ตอนนั้นได้นะมันedit เบอร์ตอนนั้นได้บางคนไม่รู้แค่นั้นเองนะครับใช้กันนะครับ two step verification เราจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นจบช่วงระวังภัยไซเบอร์ไปต่อช่วงสุดท้ายครับคิดทันไอทีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองบ้านไหนกำลังประสบปัญหาลูกๆที่บ้านติดจอโทรศัพท์แท็บเล็ตซึ่งการติดมือถือของเด็กเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบหลายด้านในปัจจุบัน
ดยเฉพาะเด็กในยุคนี้ที่มีแนวโน้มใช้เวลาบนมือถือมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมออนไลน์การดูสื่อสังคมหรือการดูวิดีโอซึ่งส่งผลให้เด็กทำกิจกรรมอื่นๆลดลงวันนี้ทีมงานคิดทันไอทีมีเคล็ดลับในการช่วยแก้ปัญหาเด็กติดจอได้แบบไม่ต้องมีเรื่องให้ทะเลาะให้งอนกันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกๆมาฝากคุณผู้ชมกันเริ่มแรกใช้หลักพัฒนาการเด็กความสมวัยมากำกับโดยเด็กอายุต่ำกว่า 2 ปีห้ามใช้จอในทุกกรณีเด็กวัย 2-5 ขวบดูจอได้วันละไม่เกิน1ชั่วโมงและต้องมีพ่อแม่อยู่ด้วยกันครับและต้องมีพ่อแม่ดูอยู่ด้วยกันเด็กวัย 6 ปีขึ้นไปดูจอได้ไม่เกินวันละ2ชั่วโมงและต้องมีพ่อแม่ดูอยู่ด้วยกันเด็กอายุต่ำกว่า12ปียังไม่ควรมีมือถือแท็บเล็ตเป็นของตัวเอง2วัตถุประสงค์ในการใช้จอใช้เพื่อการศึกษาหรือความสนุกหรือเพื่อทดแทนช่วงเวลาว่าง3วิธีการใช้จอใช้งานที่ปลอดภัยมีประสิทธิภาพไม่เสี่ยงไม่ประมาทไม่คุกคามไม่เปิดเผยความเป็นส่วนตัวความลับ4วางอุปกรณ์ไว้ในห้องนั่งไม่วางในห้องนอนวางของเล่นนิทานตัวต่อไว้รอบบ้านไม่วางมือถือให้ลูกหยิบเองได้5เวลาในการใช้จอกำหนดเวลาที่ชัดเจนทั้งต่อวันและต่อครั้งไม่มีการต่อเวลากำหนดกิจกรรมที่จะทำก่อนและหลังใช้จอไม่เอาช่วงเวลาใช้จอมาใส่ในตารางกิจกรรมประจำวันร่วมกันของทุกคน 6. เว้นการใช้งานหน้าจอในช่วงเวลาต่างๆเว้นการใช้งานระหว่างกินอาหารและนั่งรถเว้นการใช้งานหน้าจอขณะทำกิจกรรมครอบครัวเว้นการใช้จอขณะเรียนและทำกิจกรรมนอกบ้าน 7. วิจารณญาณในการตัดสินใจให้ใช้จอใช้ความคิดในการไต่ตองตามความเหมาะสมถูกผิดใช้การควบคุมตัวเองฝึกฝนใส่ใจผู้อื่นใช้ความรู้เชิงวิเคราะห์ตั้งคำถาม 8. ความสม่ำเสมอในการใช้และไม่ใช้จอกิจวัตรประจำวันต้องคงเดิมเท่าเทียมการใช้หน้าจอไม่ใช่รางวัลหรือสิ่งต่อรองทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจจะเลือกทำข้อที่ทำได้และสำคัญก่อนเช่นการกำหนดเวลาใช้จอไม่ยื่นหน้าจอให้ลูกเมื่อรู้สึกว่าลูกเบื่อร้องไห้อาละวาดเพราะจริงๆการปล่อยให้ลูกเบื่อไม่เล่นจอลูกจะเริ่มมีความคิดจะสร้างสรรค์กิจกรรมหรือหาวิธีเล่นได้ด้วยตัวเองทั้งหมดนี้นะครับคือคำแนะนำสำหรับการแก้ปัญหาลูกติดจอคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายๆท่านลองนำไปปรับใช้ดูนะครับหมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Smart Kids เด็กไฮเทคมาไฮเทคกับเราแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับจนถึงสิ้นปีเลยนะฮะรายการเรานี่ใกล้ครบซีรีส์ของเราแล้วนะครับรายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพมหานคร10400ครับนี่เป็นไงฮะพูดมา40กว่ารอบแล้วนะฮะแล้วคล่องมากๆเลยนะฮะตอนนี้แล้วเราก็มีเว็บไซต์ของรายการด้วยนะครับนั่นคือ www.etvthai.tv ครับครับผมแล้วก็มี Facebook Page ด้วยใช่ไหมครับ ETV Channel ครับนะฮะติดต่อสื่อสารแล้วก็ติชมกันเข้ามาได้เชียร์ได้นะครับว่าอยากให้มีน้องแพทน้องพีทในรายการปีหน้าหรือเปล่า นะฮะถ้าอยากให้มีเดี๋ยวเราจะมากันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับคือจินตนาการของมนุษย์เรานะฮะเราก็จะคิดว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยอยู่ในดาวต่างๆเนี่ยอาจจะพัฒนาเรื่องความคิดความฉลาดจนกระทั่งตัวเล็กรีบลงแล้วนะครับแล้วก็เหลือแต่หัวสมองอันฉลาดปราดเปรื่องแล้วก็สามารถใช้พลังจิตสามารถใช้สิ่งต่างๆในการสร้างคือแทบไม่ต้องใช้แขนขา เขาสามารถสั่งเสกนู่นเสกนี่แล้วก็สร้างเป็นยานอวกาศแล้วก็เดินทางมาได้จินตนาการของเอเลี่ยนสำหรับมนุษย์เราจริงหัวโตและตัวเล็กอยู่เสมอเทคโนโลยี 6G คืออะไรรู้ไหมครับคือคลื่นที่มีความถี่สูงกว่า 5G 50 เท่าโอ้5 เท่าไปเลยแล้ว50 เท่าถ้าเราจะยิงลงมาจากดาวเทียมบนท้องฟ้าได้เนี่ยคลื่นนั้นจะต้องเป็นคลื่นที่มีความถี่ของคลื่นสูงมากถึงจะยิงมาจากระยะสูงดาวเทียมนี่เรียนรู้กันไปแล้วอยู่เหนือจากพื้นโลกขึ้นไปกี่ร้อยกิโลเมตรวิธีการมาแบบเก่าแก่ที่สุดของแรนซัมแวร์คือมาทางอีเมลแล้วก็หลอกให้เรากดลิงก์ตึ้งว้าวนั่นคลิกใช่ไหมจึงเขากดปุ๊บมันก็ดาวน์โหลดตัวเองติดตั้งในเน็ตเวิร์กเสร็จปุ๊บมันก็วิ่งไปหาไฟล์ทุกไฟล์ในเน็ตเวิร์กเรียบร้อยล็อกเขาบอกว่าเน็ตเวิร์กใหญ่ๆนะฮะเน็ตเวิร์กใหญ่ๆในระดับเพตาไบต์เนี่ยแรนซัมแวร์สามารถแผ่ซ่านตัวเองแล้วก็ล็อกทุกไฟล์เสร็จภายใน2 นาที